แบบไหนที่เรียกว่ารู้จักตัวเอง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรู้จักตัวเองนะเห็นไหมว่าทำไมเรายังหาตัวเองไม่เจอสวัสดีค่ะดีโคดเดอร์ชมจีดาภาค่ะสวัสดีค่ะดีก็เดอร์พี่ไก่กีรดาหลายคนที่กำลังตามหาตัวเองต้องการที่รู้จักตัวเองมาเช็คดูนะคะว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนการที่เรารู้จักตัวเองได้นะคะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบถามคนอื่นว่าสำเร็จอะไรแต่ลืมถามตัวเองว่าตัวเองน่ะชอบอะไรสำเร็จอะไรกลับมาถามตัวเราก็ยังไม่รู้เลยเราสำเร็จอะไรเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะชอบอะไรก็ยังไม่รู้เป้าหมายอะไรคือเราก็ยังไม่รู้เช่นเดียวกันค่ะท่านหลายเคสนะคะที่อาจจะยังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองไม่รู้เราสำเร็จอะไรมาเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยเราสำเร็จเยอะมากเพียงแต่เราไม่เคยโฟกัสตัวเองไม่เคยโฟกัสความสำเร็จตัวเองใช่มันสำเร็จบ่อยสำเร็จเยอะสำเร็จมาตลอดเราผ่านมาหลายอย่างรู้ข้อเด่นและข้อด้อยของตัวเองให้หาข้อเด่นของตัวเองให้ได้แล้วก็ไปดูว่าข้อด้อยของเราเนี่ยเราต้องเพิ่มเติมอะไรเราต้องเรียนรู้เรื่องอะไรหรือว่าเราต้องหาความรู้ให้กับตัวเราเองเรื่องอะไรเพื่อที่จะมาส่งเสริมเป็นจิ๊กซอว์ที่จะมาทำให้มิชชั่นคอมพลีทนะคะหรือว่าเรื่องนั้นเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีอันนี้ก็ลองทบทวนนะคะยอมรับว่าเราไม่รู้อะไรการยอมรับเนี่ยเราต้องยอมรับด้วยนะว่าเราจะต้องเรียนรู้แต่ถ้าเราเกิดยอมรับแต่ไม่รู้แต่เราไม่ได้ยอมรับที่จะเรียนรู้วิชาก็ไม่เข้านะคะศาสตร์นั้นก็ไม่เข้าจึงบางวิชาเนี่ยหรือว่าบางศาสตร์เนี่ยต้องใช้ใจเรียนยอมรับที่จะเรียนรู้ค่ะมันก็ไม่แปลกนะชีวิตของคนเราเนี่ยเรียนรู้ได้ตลอดนะคะก็ไม่ได้มีการกำหนดว่าอายุเท่านี้แบบเรียนรู้ไม่ได้แต่จริงๆอ่ะชีวิตมันการเรียนรู้ตลอดเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกค่ะเราซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วเรายอมรับเลยไอ้นี่เราไม่รู้แล้วเราเรียนรู้ได้กล้าทะลุกรอบตัวเองก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ในกรอบจำกัดนะคะมีเงื่อนไขข้ออ้างคือจริงๆแล้วนะเราก็ถูกสอนแบบนี้เนาะมีเงื่อนไขก็คือเราจะถูกเลี้ยงมามันจะมีเงื่อนไขมีกรอบมีหลักปฏิบัติอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยเราลองย้อนไปดูสิคะเรามีกรอบและเงื่อนไขอะไรบ้างจะบอกเลยนะเยอะมากกรอบซ้อนกรอบด้วยซ้ำเงื่อนไขแล้วก็เยอะแยะมากมายค่ะเชื่อและไว้วางใจตัวเองค่ะเราลองดูสิคะในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตเลยเคยเชื่อตัวเองไหมบางครั้งเราไม่เชื่อนะว่าเราเก่งเราไม่เชื่อว่าเรามีศักยภาพเวลาใครให้ทำอะไรเราจะกล้ากลัวเอ้ยเราเก่งหรือเปล่าเราทำได้ไหมเราบอกว่าเชื่อภายในมันก็ต้องสภาวะภายในก็ต้องยอมรับไปตามนั้นด้วยไม่ใช่ว่าถามว่าเชื่อไหมปากบอกเชื่อแต่ใจไม่เชื่อมันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้เหมือนกันค่ะเราจะรู้จักตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะหนึ่งถามความสำเร็จของตัวเองหาให้เจออารมณ์ต่างๆของตัวเองเราโกรธเราเสียใจเราเศร้าเรามีความสุขเรายิ้มเราร่าเริงน้อยใจอันนี้ต้องค่อยๆศึกษาอารมณ์ของตัวเองรู้ข้อเด่นข้อด้อยของตัวเองยอมรับว่าเราไม่รู้อะไรและยอมรับที่จะเรียนรู้เปิดใจนะคะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องวิชาบางอย่างก็ใช้ใจเรียนนะคะอันนี้กล้าทะลุกรอบจำกัดเชื่อและไว้ใจตัวเองบ้างสักครั้งนะขอบคุณขอโทษชื่นชมให้อภัยตัวเองนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดีโค้ดนะคะและขอบพระคุณนะคะสมาชิกทุกท่านสวัสดีค่ะ